คุณอยู่กับ Digital Break Time Podcast สวัสดีครับพบกับ Digital Break Time Podcast ครับกับแบงค์ธนาคารเลิศสุดวิชัยครับวันนี้เรามาพูดถึงเรื่องของหัวข้อของเอเจนซี่นะครับช่วงเดือนนี้ก็จะพูดเรื่องของเอเจนซี่ค่อนข้างเยอะหน่อยแล้วก็พวกฟรีแลนซ์อะไรอย่างเงี้ยครับเป็นคอนเทนต์ที่จริงๆเราก็เคยเป็นคอนเทนต์ที่เราเคยประสบพบเจอกับตัวเองมาเหมือนกันเนี่ยครับก็คือเมื่อลูกค้าเนี่ยหมดสัญญาในการทำดิจิทัลมาร์เก็ตติ้งลงหรือลูกค้าหายไปอะไรพวกนี้ครับเราจะทำยังไงดีนะครับเขาเรียกว่าเป็นจุดท้าทายมากๆของฟรีแลนซ์เลยกับเอเจนซี่ขนาดเล็กที่ทำดิจิทัลมาร์เก็ตติ้งเนาะเพราะว่าการที่ลูกค้าหายไปหรือลูกค้าไม่ได้ต่อสัญญาเนี่ยนั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่ารายได้ของเราก็จะลดลงนั่นเองเนาะแล้วก็การหาลูกค้าจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยต่อซึ่งเราต้องบอกก่อนว่าจริงๆอ่ะ ทางแบงก์เองอะทาง Digital Break Time เองอะก็มีคนติดต่อเข้ามาเรื่อยๆเนาะแล้วก็แต่ว่าเราจะรับคนที่เรียกแมทช์กับเราอะก็คือรับราคาเราได้ด้วยส่วนหนึ่งเนาะแล้วส่วนใหญ่ก็คือมักจะเน้นทำกันยาวๆคือมาปุ๊บเราไม่ได้ปุ๊บเซ็นสัญญาปีหนึ่งนะเราปกติเราไม่มีเซ็นสัญญาระดับเป็นปีนะครับเราก็เป็นต่อเดือนนั่นแหละแต่ว่าพอเราทำแล้วเขาเรียกว่าอะไรเห็นผลมีลูกค้าเพิ่มขึ้นจริงอะไรอย่างเงี้ยครับ ลูกค้าก็ต่อมาเรื่อยๆเป็นแบบ subscription เลยต่อมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นแนวนี้ของเราจะเป็นแบบลูกค้าประจำเราจะอยู่กันยาวมากแต่มีไหมที่ลูกค้าแบบว่าไม่ต่อสัญญาลูกค้าหายไปอะไรเงี้ยมีแต่ของเรามีบ้างแต่ว่าไม่ได้เยอะใช้คำว่าน้อยมากๆแล้วปีหนึ่งเราก็รับลูกค้าแบบค่อนข้างน้อยด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือส่วนใหญ่เราจะรับคือเขาเรียกอะไร quantity คือปริมาณอย่างเงี้ยให้สม่ำเสมอกับเท่าที่มีกับงานที่ทำอะไรเงี้ยเพราะว่าเราไม่อยากรับลูกค้าเยอะเพราะว่ารับลูกค้าเยอะๆแล้วอ่ะคุณภาพมันก็จะลดลงใช่เพราะว่าเราก็ทำงานอยู่แค่ไม่กี่คนอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้ขยายสเกลมากขึ้นเนาะอ่ะเราจะมาเข้าเรื่องนะว่าอันนี้จริงๆอ่ะว่าจริงๆมาจากประสบการณ์เราด้วยส่วนหนึ่งเนาะเพราะว่าบางทีถ้าลูกค้าไม่ต่อสัญญาหรือลูกค้าหายไปอย่างเงี้ยครับเราจะแก้ไขยังไงดีแล้วก็ทำยังไงได้บ้างนะครับข้อแรกเลยเนาะ จริงๆอันนี้อยากให้ทำอยากให้เอเจนซี่แม้กระทั่งฟรีแลนซ์ทุกคนทำนั่นก็คือสอบถามลูกค้าโดยตรงเลยครับว่าเฮ้ยทำไมถึงไม่ทำต่อทำไมถึงไม่ต่อสัญญาต่อเนาะจริงๆอ่ะการที่เราจะได้ข้อมูลว่าลูกค้าทำหรือไม่ทำต่อสัญญากับเราอะไรพวกเนี้ยเราไม่มีทางรู้ได้เลยจนกว่าเราจะถามลูกค้าจริงๆนะเป็นวิธีการที่ง่ายที่สุดในการรู้เหตุผลเลยครับจริงๆว่าเราอยากแบบเช่นมีตติ้งสุดท้ายที่เจอกันอะไรอย่างเงี้ยครับเราอาจจะขอฟีดแบ็กไปก็ได้โปรยคำถามเลยหรือยิงคำถามตรงๆไปเลยว่าเฮ้ยที่แบบว่าทำไมถึงไม่ต่อสัญญากับเราอันนี้เกิดจากอะไรแต่ว่าเราก็พูดไปเลยว่าอันนี้เราเพื่อขอฟีดแบ็กนะไม่ได้ยื้อหรือไม่ได้ลังแบบให้ต่ออย่างไรคือเรามาปรับปรุงบริการใช้คำนี้แล้วกันซึ่งลูกค้าบางเจ้าเขาก็ยินดีที่จะแชร์เขาเรียกอะไรแชร์คำตอบเนี่ยโดยตรงก็คือรู้สึกว่าคำตอบเนี่ยเป็นคำตอบที่เราสามารถนำมาปรับปรุงแล้วก็เปลี่ยนแปลงได้อะไรพวกนี้ครับหรือลูกค้าบางเจ้าอาจจะแบบตอบเลี่ยงๆก็ได้อันนี้ขึ้นอยู่กับสไตล์ของแต่ลูกค้าเนาะอันนี้มันก็พูดยากแล้วแต่ว่ายังไงนะครับซึ่งเมื่อลูกค้าบอกเหตุผลมาแล้วครับว่าจะจริงไม่จริงยังไงอะไรยังไงก็ตามเนี่ยเราต้องมากั่นกรองอยู่แล้วเราต้องมากั่นกรองอยู่ดีเนาะเพราะบางทีคือพอเราต้องมากั่นกรองเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องที่แบบจริงเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่โอเคเป็นปรับได้เนี่ยอะไรก็ว่ากันไปเนาะส่วนของทางแบบเขาเรียกอะไรทางแบงก์เองอะไรเงี้ยทางดิจิทัลเบรกไทม์ที่เจออะไรเงี้ยก็ที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเราก็ถามอันนี้เราพูดตรงๆเราก็ถามเลยเพราะว่าเราเป็นคนที่ชอบแบบคุยกันง่ายๆตรงๆอะไรอยู่แล้วบรีฟกันง่ายๆอะไรคุยกันง่ายๆตรงๆว่าทำไมถึงไม่ทำต่ออะไรอย่างเงี้ยครับจริงแบบว่า เช่นเขาเรียกอะไรการที่สมมุติเราไม่สมมติสิเราก็เป็นแบบซับของเอเจนซี่อีกทีคือเอเจนซี่อ่ะก็บางทีก็มาจ้างเราอย่างนี้ใช่ไหมก็คือแบบว่าเราเป็นเขาเรียกอะไรเป็นซับเป็นฟรีแลนซ์ต่อทำเป็นหนึ่งในทีมของเขาอะไรอย่างเงี้ยก็มีเหมือนกันแบบเช่นเอเจนซี่ที่ไม่ได้จ้างเราต่ออะไรอย่างเงี้ยครับเนื่องจากว่าลูกค้าของเอเจนซี่นั้นๆน่ะไม่ได้ต่อสัญญาด้วยหมายความว่ายังไงพูดง่ายคือเอเจนซี่อ่ะ พูดง่ายๆคือมาจ้างเราเพราะว่าเขามีลูกค้ารายนี้ใช่ไหมถ้าเขาไม่มีลูกค้ารายนี้แล้วเขาจะจ้างเราต่อทำไมอันนี้มันก็ make sense เนาะมันก็ make sense มากๆอ่ะพอมัน make sense ก็คือโอเคเราก็ไม่ได้มีคำถามอะไรต่อแล้วเพราะว่าเรื่องนั้นก็จะเป็นเรื่อง internal แล้วว่าทำไมเขาถึงไม่จ้างต่ออันนั้นเป็นเรื่องที่เขาต้องปรับปรุงอะไรอย่างเงี้ยตรงเนี้ยในส่วนเนี้ยเช่นถ้าเขาเอเจนซี่ไม่ได้จ้างเราต่อเพราะลูกค้าเขาหลุดไปอย่างเงี้ยลูกค้าไม่ได้ต่อสัญญาเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็ทำอะไรไม่ได้จริงๆอันนี้เราก็ทำอะไรไม่ได้อันนี้จุดนี้เราก็ไม่รู้จะแก้ไขยังไงเหมือนกันเราแก้ไขอะไรไม่ได้เหมือนกันเนาะ หรือว่าแม้กระทั่งว่า
การลูกค้าเนี่ยติดเรื่องของสถานะทางการเงินเนาะเราเข้าใจได้เหมือนกันเพราะว่าเนื่องจากงบมาร์เก็ตติ้งบานปลายหรือว่ามีการนำเงินก้อนเนี้ยไปใช้ในด้านอื่นอันนี้เราเข้าใจนะเพราะส่วนใหญ่จะเจอกับ SME ค่อนข้างเยอะเนาะเพราะ SME เขาจะมีงบการทำโฆษณาค่อนข้างจำกัดอะไรพวกเนี้ยครับการแบ่งการเงินทำมาร์เก็ตติ้งบางเจ้าก็เขาเรียกว่าแบ่งแบบเส้นค่าใช้จ่ายตรงนี้มันจะเบลอๆไปนิดนึงหรือแบบว่ามันไม่ได้แบบว่ามันสามารถยืดหยุ่นไปทำอย่างอื่นได้พอเขายืดหยุ่นไปทำอย่างอื่นปุ๊บละมันจะกลายเป็นว่างบของเราจะโดนลดลงอะไรเงี้ยอันนี้เราเข้าใจได้เหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวนี้เราจะบอกวิธีแก้ไขเหมือนกันนะถ้าไหนเราแก้ได้เราก็จะบอกเหมือนกันเนาะต่อมาก็คือที่เราเจอเหมือนกันก็คือการที่ลูกค้าเนี่ยต้องการสร้างทีมดิจิทัลมาร์เก็ตติ้งจริงจังเพื่อเดินหน้าขยายตลาดต่างประเทศจ้างคนสร้างทีมเองอันนี้เราดีใจด้วยจริงๆอันนี้มีเหตุผลที่ลูกค้าบอกอย่างนี้เลยเพราะว่าเราทำแบบว่าลูกค้ามีกำไรอะใช้คำว่ามีกำไรปุ๊บอะกลายเป็นว่าเขาอะจะมาสตั๊กกับเราอย่างเดียวไม่ได้แหละเพราะว่าเราอะพูดง่ายคือทางมังเองอะ ก็มีสเกลที่จะมอบให้ลูกค้าได้ประมาณหนึ่งใช้คำว่าประมาณหนึ่งเราถึงมุ่งเน้น SME เป็นหลักอะเพราะว่ามันมีสเกลอยู่ที่เราทำได้เรา handle ได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ปะแต่ถ้าสเกลเริ่มใหญ่ขึ้นปุ๊บเนี่ยบางทีเราก็ไม่ไหวเราก็พูดตรงๆแต่ถ้าลูกค้าอย่างที่บอกไปว่าลูกค้าเขาสร้างทีมเองดิจิทัลมาร์เก็ตติ้งเองจริงจังนั่นหมายความว่าเขา invest เขาลงทุนกับส่วนนี้เนาะพอยิ่งเขาลงทุนปุ๊บเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าโอเคเขาใช้คนในมันก็คล่องตัวกว่ามันเป็นเรื่องที่ก็เข้าใจได้อีกใช่ปะ มันเป็นเรื่องที่เข้าใจได้อะไรพวกเนี้ยครับเพราะว่าการทำการตลาดมันก็มันเขาเรียกเป็นการลงทุนระดับหนึ่งสร้างทีมขึ้นมานี่ก็ใช้เงินเยอะเหมือนกันนะทั้งหมดเนี่ยก็คืออันนี้ที่เราเจอแล้วกันเป็นเหตุผลที่เราแบบพอฟังเนี่ยรู้สึกว่าบางทีมันไม่ใช่เกี่ยวกับ performance ของเราโดยตรงทั้งหมดใช้คำนี้เนาะบางอย่างปรับได้ก็แก้บางอย่างปรับได้ก็ปรับอะไรพวกเนี้ยแต่ถ้าบางอย่างเนี่ยมันแก้ไขอะไรไม่ได้เราต้องมาพิจารณาเองอะไรอย่างเงี้ยว่าเฮ้ยตรงนี้เราแก้ไขไม่ได้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับเรามันก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ใช่ปะแต่พอสอบถามแล้วเราได้สาเหตุมาแล้วต่อมาก็คือเป็นพวกวิธีการแก้ไขหรืออะไรยังไงเนาะซึ่งข้อต่อไปก็เป็นวิธีการแก้ไขข้อแรกเลยครับก็คืออันดับแรกก็คือเสนอแพ็กเกจย่อยเนาะลดค่าบริการบางส่วนเนาะเพื่อเขาเรียกว่าอะไรเพื่อเซฟคอร์สให้กับลูกค้าแล้วเราก็ยังได้ทำต่อหลังจากที่เราสอบถามแล้วลูกค้าทำไมถึงไม่ทำต่อหรืออะไรอย่างเงี้ยครับถ้าเหตุผลเนี่ยเป็นเรื่องของเงินเป็นหลักเลยเช่นเดี๋ยวเราบอกไปว่าเฮ้ยลูกค้าเอางบมาร์เก็ตติ้งไปทำอย่างอื่นหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือได้รับฟีดแบ็กว่าค่าบริการของเราสูงเกินไปจริงๆถ้าเราทำกับเรามาตั้งแต่แรกคือเราจะแจ้งราคาค่อนข้างชัดเจนเนาะใครที่เคยแบบคุยอะไรบางคนอาจจะตกใจว่าราคาเอาประมาณนึงอะไรเงี้ยคือแพงกว่าฟรีแลนซ์เนาะแต่ส่วนใหญ่เราก็จะถูกกว่าเอเจนซี่แบบทั่วๆไปค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยครับถูกกว่าเอเจนซี่แต่ว่าแพงกว่าฟรีแลนซ์แน่ๆใช้คำนี้มันจะเรทของเราจะอยู่กลางๆครับลูกค้าก็จะโอเคไม่ได้ถามตอบไม่ได้เพราะว่าเราจะค่อนข้างบอกรายละเอียดระดับหนึ่งแต่ถ้าคนที่ทำต่อไปแล้วทำมาเรื่อยๆโอเคมันอาจจะมี invest มันมีเรื่องของแพ็กเกจมันมีเรื่องของค่าบริการลงไปแล้วทำไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแต่พอทำไปแล้วเขาสะดุดอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถเรียกปรับลดข้อเสนอตรงนี้ได้เนาะเสนอแพ็กเกจย่อยๆโดยการลดค่าบริการบางส่วนลงจำนวนงานน้อยลงเนาะแล้วลูกค้าก็จ่ายเงินน้อยลงตามเรียกว่าวินวินทั้งคู่เพราะว่าลูกค้าก็ยังใช้บริการของเราต่อนะครับได้จ่ายเงินน้อยลงจ่ายเงินน้อยลงแน่นอนว่าเราก็ยังรักษาลูกค้าไว้ได้ถึงแม้เราจะได้เงินน้อยลงแต่สเกลงานเราก็น้อยลงด้วยพูดง่ายคือเราก็ตรงเนี้ยมันก็รู้สึกว่ามันก็ไปได้ทั้งคู่เนาะแต่อันนี้แบงค์บอกแอบบอกไว้ก่อนเหมือนกันว่าส่วนตัวเราจะไม่ได้เสนอลูกค้าแบบแพ็กเกจเท่าไหร่จริงไม่เสนอแบบลูกค้าแบบแพ็กเกจเลยมากกว่าเพราะว่าคือเราไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยทำ A B C D E F แล้วก็คิดค่าบริการล็อกตายตัวเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่แบบนั้นนะเพราะว่าการตลาดมันเป็นสิ่งที่ต้องคุยกันอะว่าลูกค้ามุ่งเน้นอะไรอยากได้อะไรสิ่งที่ต้องการคืออะไรใช่ปะแล้วมีบัดเจ็ตเท่าไหร่แล้วเราก็จะมองเรื่องของความเขาเรียกอะไรเรื่องของสเกลงานเป็นหลักเนาะเช่นเราเก็บเงินตามค่าบริการเขาเรียกว่าตามจำนวนงานแล้วก็ความยากในการทำเรียกว่าความต้องการของลูกค้าเปลี่ยนไปลูกค้าสเกลงานที่เล็กลงมากอะไรอย่างเงี้ยเราก็ปรับให้ได้ค่าบริการมันก็ต้องปรับลงให้มันสมเหตุสมผลอันนี้เราก็เข้าใจได้นะมันเป็นเรื่องที่ปกติมากๆแต่ว่าลูกค้าสมมุติว่ายิงของแบงก์เองก็มีเหมือนกันที่ทำช้อปปี้ทำลาซาด้าดูแลตอนแรกก็ดูแลแค่ช็อปเดียวอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอลูกค้ารู้สึกว่าเฮ้ยมันเห็นผลนะมันดีขึ้น ROAS มันดีมากเลยคุณแบงค์นั่นนู่นนี่ invest มากขึ้นให้เราดู TikTok เราดูช็อปที่2 3 4 5 3 4เลยค่าบริการเราเรียกเก็บก็ต้องสูงขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าเราตีตาม
จำนวนงานเราไม่ได้ตีตามแบบแพ็กเกจที่แบบเงินเท่านี้อะไรเงี้ยมันไม่ใช่แบบนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าอย่างที่บอกไปว่าถ้าลูกค้าแบบบัดเจ็ตลดลงค่อนข้างเยอะโอเคคุยกันเลยว่างานสเกลงานเราลดลงนะปกติเรายิงแอดแบบ3-4ช่องทางเนี่ยโอเคพี่เอาแค่ช่องทางเดียวแล้วเงินไม่เกินจำนวนเท่านี้ลดได้เท่าไหร่อันนี้เราก็คุยได้อันนี้อย่างที่บอกไปว่าเฮ้ยอันนี้เราก็สามารถคุยกันได้เหมือนกันตรงนี้เนาะลูกค้าก็อยากทำต่อนะแต่ว่าโอเคเขาไหวที่เท่านี้แล้วเราก็ต้องพิจารณาด้วยเหมือนกันว่าเราไม่ได้แนะนำให้เสนอกับลูกค้าแบบนี้ทุกรายที่กำลังจะถอนตัวออกอันนี้บอกก่อนเพราะว่าบางทีลูกค้าที่ไม่ได้ต่อสัญญากับเราเนี่ยเขามีหลายสาเหตุใช่ไหมอย่างที่บอกไปถ้าเป็นสาเหตุอื่นเนี่ยวิธีนี้ก็ไม่ช่วยถูกปะวิธีนี้ก็ไม่ช่วยกลายเป็นว่ารายได้ของเราจะลดลงเรื่อยๆนะครับถ้าทำวิธีนี้แบบไม่ระมัดระวังใช้คำนี้ละกันลองสำรวจดูว่าเรายังต้องการลูกค้ารายนี้ไหมเราเห็นศักยภาพของลูกค้าหรือเปล่าว่าเฮ้ยธุรกิจของเขามันน่าจะไปต่อได้อะถ้าพี่ยังอยากทำอยู่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งจะวนกลับเป็นข้อสาเหตุเหมือนกันว่าทำไมลูกค้าถึงทำไมถึงแบบไม่ทำไม่จ้างต่ออะไรอย่างเงี้ยนั่นก็ถ้าเป็นเหตุผลเรื่องอื่นที่ไม่ใช่เรื่องเงิน อะไรอย่างเงี้ยวิธีนี้ก็อย่างที่บอกมันก็ไม่ช่วยเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่แนะนำว่าให้เขาเรียกอะไรให้เสนออย่างนี้ไปกับลูกค้าทุกเจ้าที่จะถอนตัวเนี่ยตั้งแต่แบงค์ทำธุรกิจมาเนี่ยตรงเนี้ยคือมีเจ้าเดียวเท่านั้นที่เราเสนอตรงนี้ลงไปเพราะรู้สึกว่าอยากให้เขาทำต่อนะถ้าบัดเจ็ตของพี่อ่ะมันไม่แมทช์กันอีกแล้วโอเคอันนี้เราปรับให้ได้อันนี้มีเจ้าเดียวจริงที่เราเสนอไปแต่ว่าเจ้าอื่นถ้าแบบอย่างที่บอกไปเป็นสาเหตุอื่นข้อเสนอนี้ก็จะไม่มีประโยชน์ใดๆเนาะต่อมาก็คือขยายบริการบางส่วนให้ครอบคลุมกับความต้องการของลูกค้านะครับคนที่ทำงานด้านดิจิทัลมาร์เก็ตติ้งนะเป็นฟรีแลนซ์เองก็ตามหรือแม้กระทั่งเอเจนซี่ขนาดเล็กเองอะไรพวกเนี้ยครับมักจะมีความถนัดในแต่ละด้านที่ไม่เหมือนกันเหมือนดิจิทัลเบรกไทม์เลยเหมือนกันเนาะมีบริการที่ค่อนข้างจำกัดนะครับเช่นบางที่รับทำเฉพาะครีเอทีฟหรือวิดีโอรูปภาพอย่างเดียวมีนะแบบว่าไม่ยิงแอดเลยใช้คำคือรับผลิตพวกงานโปรดักชันอย่างเดียวเลยแล้วก็หรือมีบางที่กลับกันแบบเราเนี่ยก็คือทำดิจิทัลมาร์เก็ตติ้งจ๋าๆเลยคือแต่ว่าไม่ได้ทำครีเอทีฟชิ้นงานเลยน้อยมากอะไรพวกเนี้ยครับแต่ว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยครับลูกค้าเนี่ยมีความต้องการเพิ่มมากขึ้นเนาะแล้วก็อยากได้บริการที่มากขึ้นแต่ว่าไม่ได้อยากจ้างหลายๆเจ้าถ้าเราไม่มีบริการส่วนนั้นน่ะลูกค้าอาจจะต้องไปใช้งานในบริการของเจ้าอื่นเนาะอาจเป็นจุดเริ่มต้นใช่ว่าอาจนะครับเป็นจุดเริ่มต้นที่ลูกค้าจะปันใจใช้บริการกับที่อื่นที่มีความครบครันมากกว่าก็เป็นไปได้ใช่ว่าเป็นไปได้เหมือนกันนะดังนั้นการที่เราทำสิ่งที่เราถนัดอย่างเดียวแน่นอนว่ามันเป็นเรื่องดีนะครับมันเป็นเรื่องดีเนาะเพราะว่าเรารู้ลึกเรารู้จริงในด้านนั้นๆเนาะเราออกแบบบริการออกมาที่มันแมทช์กับที่เราอยากจะทำด้วยแล้วก็ให้บริการส่วนนั้นมานานแล้วครับแต่ว่าการที่เราเรียนรู้การขยายการให้บริการเนี่ยจะช่วยเราเพิ่มโอกาสในการขายมากขึ้นเนาะทำให้เราเสริมทับความแข็งแกร่งทางด้านรายได้แล้วก็บริการมากขึ้นเหมือนกันตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าเพิ่มมากขึ้นเนาะแต่อันนี้เราขอบอกไว้เหมือนกันว่าเฮ้ยไม่ได้แบบว่าอยากให้ทุกคนขยายบริการทำแบบครอบคลุมทุกอย่างมันไม่ได้ make sense ขนาดนั้นโอเคเอเจนซี่ขนาดใหญ่เขาทำได้เขามีเงินทุนมีคนมีอะไรแต่ว่าถ้าเราทำแบบเป็นฟรีแลนซ์อย่างเงี้ยเป็นเอเจนซี่ขนาดเล็กอย่างเงี้ยเราจะมาขยายทำทุกอย่างทุกสิ่งอ่ะมันเป็นไปไม่ได้มันเป็นได้ยากมากอะไรเงี้ยเราทำสิ่งที่เราโอเคดีกว่าแต่ให้ขยายในส่วนที่เราพอจะทำได้เรายังไหวเกี่ยวเนื่องกับงานบริการหลักของเรานะแล้วก็เป็นที่ต้องการของลูกค้าอยู่นะครับอันเนี้ยยกตัวอย่างเคสจริงของแบงก์เองเนาะทางดิจิทัลแบงก์ไทม์เองเนี่ยครับเป็นบริษัทเปิดบริษัทชื่อ Moonday Agency อย่างเงี้ยบริษัทของเราเนี่ยบริการหลักของเราคือการทำดิจิทัลมาร์เก็ตติ้งเลยเน้นการทำแบบโฆษณาแบบยิงทุกช่องทางเนาะอันนี้เราทำได้หมดนะครับไม่มีปัญหาอะไรไม่ว่าจะเป็นบนโซเชียลมีเดียTikTok YouTube Google Ad Twitter Meta Facebook IG อะไรพวกเนี้ยครับอันนี้ก็ทำได้หมดแม้กระทั่งฝั่งพาร์ทอีคอมเมิร์ซไลน์ด้วยนะฝั่งพาร์ทอีคอมเมิร์ซเราก็ทำปัจจุบันนี้ก็ทำอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นTikTok Shop ใช่ปะไม่ว่าจะเป็นยิงแบบ Shop Ad GMV Max อะไรพวกเนี้ยก็ทำได้เนาะ Shopee Lazada อันนี้ได้แน่นอนนี่ก็ทำอยู่ตรงวันนี้ก็ยังทำอยู่นะครับอันนี้ยิงแล้วข้อดีก็คือได้ GMV มาเลยอันนี้ดีเหมือนกันอันนี้ใครอยากขายใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับพวกนี้เราทำได้ไม่มีปัญหาเลยอย่างนี้ไม่มีเลยนะครับซึ่งแต่ว่าบางทีเริ่มมาก็คือ
ลูกค้าบางเจ้าต้องการอยากให้เราทำบทความให้เพราะว่าลูกค้ามาจากอะไรลูกค้ามาจากคอนแทคมาจากบล็อกของเราใช่ไหมมาจากเว็บไซต์ Digital Web ของเราที่เราทำเน้น SEO ใช่ไหมซึ่งอันนี้เราพูดตรงๆว่าตอนแรกๆเราก็แบบโอเคอันนี้บริการเนี้ยมันขยายไงเพราะว่าเรารู้จักทางด้านงานเขียนเรารู้โครงสร้างสตรัคเจอร์มีอะไรหมดแล้วทำบทความ SEO เราก็ทำตรงนี้อยู่แล้วเนาะแค่เปลี่ยนดีเทลในการปรับเปลี่ยนวิธีการเล่าเรื่องแล้วก็เนื้อหาหลักให้เกี่ยวข้องกับสินค้าบริการของลูกค้าเท่านั้นเองบางคนบอกเฮ้ยคุณแบงค์งานบล็อกบทความมันยังขายได้อยู่ใช่ไหมทั้งที่ AI มาแล้วมาขายได้นี่ขายได้จริงๆนี่มีลูกค้าทำประมาณ3เท่านะแบบทำบล็อกทำอะไรจำนวนก็ประมาณหนึ่งใช้คำว่าเพราะว่าเราพูดตรงๆว่าเราก็เอาจุดเด่นมาขึ้นเลยว่าเราไม่ได้ใช้ AI เขียนแต่ว่าแน่นอนว่ามันการใช้แบบว่าเราไปหาไอเดียจาก AI ในเรื่องปกติแต่ว่าคนเป็นคนเรียกว่า fulfill เป็นคนเติมเต็มในด้านของด้านรายละเอียดทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยังแบบพวกนี้งานแม้กระทั่งงานเขียนของเราเองนะปัจจุบันเนี่ยครับงานเขียนที่แบงค์เขียนทุกวันเนี้ยเราเป็นคนที่เขียนเองนะอันไหนที่เราเขียนเราก็เป็นคนเขียนเองจริงลงชื่อเราก็คือเราเขียนเองอะไรเงี้ยแต่ว่าแน่นอนว่าเรื่องของไอเดียหรืออะไรเงี้ยเราช่วยแบบบางทีคิดมากบางทีเหมือนตันเรื่องธรรมดาเนาะลูกค้าก็เราขายไปลูกค้าซื้อไหมซื้อบอกบทความแล้ว performance ดีไหมดีก็เห็นผลมีคนเข้ามาจากออร์แกนิกค่อนข้างเยอะแล้วก็มี conversion ที่ได้จากออร์แกนิกด้วยซ้ำอย่างเงี้ยครับโอเคเพราะว่าของเราก็ทำตรงนี้โอเคมันก็อยากขยายบริการด้านนี้ง่ายใช่ป่ะมันแค่เปลี่ยนสินค้าบริการเท่านั้นเองนะครับอาจจะต้องมีความรู้ทางด้านสินค้าบริการของลูกค้าให้มากขึ้นเท่านั้นอะไรพวกเนี้ยครับต่อมายังไม่พอนอกเหนือจากงานบทความละเราก็ขยายไปเรื่องของวิดีโอสั้นตอนนี้คือเราก็ทำงานวิดีโอเกี่ยวกับวิดีโอสั้นด้วยเนื่องจากว่าอะไรเนื่องจากว่าบางทีลูกค้าทำ TikTok ใช่ไหม TikTok Shop ยิงแอดอะไรพวกเนี้ยครับติดตะกร้าขายใช่ไหมต้องใช้วิดีโอไหมใช่ใช่ป่ะเราบางทีเราต้องขอ request ลูกค้าเอามีวิดีโอไหมครับอะไรอย่างเงี้ยถ้ามีแบบ performance มันน่าจะดีกว่านี้นะทำยิงแอดอะไรพวกเนี้ยมันโอเคกว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าลูกค้าบอกว่าโอเคคุณแบงค์เนี่ยมีคนแนะนำไหมมีแนะนำมาที่อยากให้ทำจริงๆเราเคยแม้กระทั่งแนะนำคนรู้จักหรืออะไรเงี้ยลองไปติดต่อเขาเลยเพราะว่าเราไม่ได้ถนัดทางด้านการทำวิดีโอสั้นอันนั้นตั้งแต่แรกนะครับแต่ว่าลูกค้ารู้สึกว่าเฮ้ยอยากใช้บริการกับเรามั่นใจว่าเราทำได้เอาจริงในจริงๆเราก็เคยทำวิดีโอเดี๋ยวใช้ว่าอย่าเรียกทำวิดีโอเราเป็นทำในเอเจนซี่ใช่ไหมการดูโปรเซสของการทำวิดีโอเนี่ยเราก็พอรู้เป็นพวกวิดีโอโฆษณาแบบจริงจังอะไรอย่างเงี้ยลงทีมลงกองลงแบบโปรดักชันยิ่งใหญ่อลังการแต่พอมันเป็นวิดีโอสั้นปุ๊บวิธีการคิดอะไรมันก็จะแตกต่างกันไปแต่ว่าหลักใหญ่ใจความมันก็คล้ายๆกันอะไรพวกเนี้ยครับเพราะฉะนั้นการเป็นวิดีโอสั้นเป็นสเกลขนาดย่อมเนาะขนาดเล็กอะไรเงี้ยความแตกต่างก็เยอะอะไรพวกเนี้ยก็มีเหมือนกันที่พอลูกค้าจ้างเราทำปุ๊บเห็นว่าเชื่อใจว่าอยากให้เราทำแน่นอนเราก็ทำเนาะโอเคเราก็ต้องมานั่งดูแหละใครจะเป็นคนตัดต่อใครจะเป็นคนถ่ายสินค้าเกี่ยวกับอะไรพวกเนี้ยมันเป็นเรื่องปกตินะว่าทำครั้งแรกบางทีมันก็จะมีอุปสรรคหรืองานออกมาแบบไม่โดนใจอะไรเงี้ยครับแต่พอได้ทำไปเรื่อยๆช่างว่าทำเรื่อยงานออกมามันดีขึ้นนะมันดีขึ้นเรารู้สึกแบบเฮ้ยแบบนี้แหละสิ่งที่เราต้องการ แล้วก็เมื่อนำมาใช้งานร่วมกับการยิงแอดอย่างพวกบน TikTok อะไรเงี้ยครับ TikTok Shop อะไรพวกเนี้ยถ้าที่ทำเป็นวิดีโอหรือแม้กระทั่ง GMV Max ปัจจุบันนี้ใช้ GMV Max แล้วเนาะก็ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยเกินคาดเรียกว่าดีมากรู้สึกแบบโหดีใจเหมือนกันรู้สึกแบบเฮ้ยนี่มันแบบว่าไม่ธรรมดาเราก็ทำได้นะเนี่ยแสดงว่าเราก็ทำได้นะเนี่ยอย่างเงี้ยก็ช่วยสร้างยอดขายให้กับลูกค้าสูงขึ้นเนาะในระดับที่เกินความคาดหมายเลยอะไรเงี้ยครับกลายเป็นว่าตอนนี้ ก็บอกกล่าวว่าเราก็ขยายบริการด้านวิดีโอสั้นด้วยเนาะขายของเหมือนกันโอเคใครก็มีอะไรก็ติดต่อมาได้คุยกันได้คุยกันก่อนเนาะเราจะบอกราคาเบื้องต้นแต่ว่าถ้ามีดีเทลอะไรเงี้ยคุยกันเลยในไลน์จะโทรมาอะไรเงี้ยก็ได้ครับพร้อมรับนะข้อต่อมาเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องของการขยับบริการบางส่วนแล้วเนาะต่อมาเรื่องของการสตางค์ละเมื่อลูกค้าลดลงปุ๊บจะเกิดอะไรขึ้นรายได้ลดลงใช่ไหมสิ่งต้องทำก็คือ ปรับลดค่าใช้จ่ายบางส่วนนะครับเพื่อให้รายจ่ายน้อยกว่ารายรับแล้วก็ยังมีกำไรนะครับเมื่อลูกค้าแบบโอเคไม่ได้ต่อสัญญาไม่ได้ทำอะไรพวกนี้ครับผลกระทบที่ตามมาแน่ๆก็คือรายได้เราจะหดลงเนาะจะลดลงนะครับใครที่จดบริษัทอะไรพวกนี้แล้วอะครับแน่นอนว่าจะต้องมีการทำบัญชีร่วมด้วยนะอย่างน้อยคือต้องดูไม่อยากเลยว่าดูงบการเงินเป็นงบการเงินมันอาจจะดูลึกไปแต่ว่าให้แค่ดูรายรับรายจ่ายที่บริษัท
ออกไปเท่าไหร่หรืออะไรอย่างเงี้ยว่ามันเป็นยังไงตอนนี้เรามีเงินสดอยู่ในมือเท่าไหร่รายได้เท่าไหร่รายจ่ายเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับถ้ารายได้มากกว่ารายจ่ายอันนี้มันยังไม่ค่อยมีปัญหาอะไรต่อให้ลูกค้าหดลงไปใช่ไหมแต่อาจต้องมีทำอย่างอะไรเงี้ยแต่ถ้ารายได้มากกว่ารายจ่ายเนี่ยมันก็ยังไม่ได้มีปัญหามากนักเนาะแต่ถ้าเราสูญเสียลูกค้าไปแล้วอะจนรายได้น้อยกว่ารายจ่ายเนี่ยเริ่มอันตรายแล้วอันนี้เรียกเริ่มอันตรายแล้วใช่ว่าอันตรายแล้วเราต้องมานั่งพิจารณานะครับว่าจะทำยังไงให้รายได้มากกว่ารายจ่ายเช่นการหาลูกค้าใหม่อันนี้เดี๋ยวเรามาพูดในหัวข้อถัดไปเนาะโอเคมาเติมในพอร์ตแล้วก็ไปอันนี้ก็คือหรือการลดค่าใช้จ่ายบางอย่างลงนะครับเช่นเงินเดือนที่เคยให้ไว้กับตัวเองสูงไปไหม นี่เป็นคนที่ให้เงินเดือนตัวเองเยอะนะเพราะว่าเราเป็นคนลงทุนลงแรงอะไรเงี้ยบริษัทก็แบบใช้งานเราอ่ะเราเป็นลูกจ้างบริษัทอีกทีอะไรเงี้ยเราต้องใช้เงินแต่ว่าอันนี้เราต้องดูกันดีๆนะแล้วแต่บริษัทด้วยแล้วแต่ที่ด้วยอะไรเงี้ยไม่เหมือนกันใช่ปะมีค่าเช่าอะไรบ้างค่าใช้จ่ายฟรีแลนซ์มีไหมค่าใช้จ่ายเรื่องงบโฆษณาบางเจ้าก็ยิงแอดเองอะไรเงี้ยใช่ไหมยิงแอดร่วมด้วยอะไรพวกเนี้ยครับก็ต้องใช้ยิงแอดพวกเนี้ยทั้งหมดเนี้ยเราต้องมาทยอยปรับลดกันแบบว่าเฮ้ยอะไรที่มันลดได้บ้างจะลดยังไงลดได้ยังไงและอะไรมาทดแทนไม่ใช่ว่าลดปุ๊บแล้วก็ต้องแบบว่าอันนี้หายไปแล้วไม่มีอะไรมาทดแทนนี่ก็ไม่ได้นะพยายามทำให้ตัวเลขมันเป็นบวกลองเขาเรียกอะไรทำให้บริษัทเดินหน้าต่อได้อะไรพวกเนี้ยครับแล้วก็เมื่อกี้พูดถึงเรื่องของรายรับรายจ่ายใช่ไหมรายรับรายจ่ายมันคนละเรื่องกับกระแสเงินสดนะใช่ไหมคนละเรื่องกับกระแสเงินสดกระแสเงินสดคือเขาเรียกทำให้กระแสเงินสดเป็นบวกคือหมายความว่าบางเจ้าบางธุรกิจมีกำไรใช่ป่ะแต่กระแสเงินสดติดลบนั่นหมายความว่ากระแสเงินสดคือเหมือนขายเชื่อมากขายเชื่อให้เครดิตนานมากเกินไปอะไรพวกเนี้ยครับบางทีหลายธุรกิจมีกำไรแต่กระแสเงินสดติดลบเนี่ยก็มีนะต้องระมัดระวังเหมือนกันต้องดูเหมือนกันว่าสิ่งที่อาจเกิดขึ้นได้ถ้ากระแสเงินสดอาจติดลบอะไรพวกเนี้ยครับต้องดูเช่นลูกค้าจ่ายเงินช้าหรือเปล่าหรือเครดิตยาวเกินไปตรงนี้ก็เกี่ยวข้องเนาะต้องมานั่งปรับว่าเฮ้ยลูกค้ารายไหนจ่ายช้าลูกค้ารายไหนที่เครดิตยาวของแบงก์ส่วนใหญ่ก็เครดิตประมาณ30 วันอันนี้โดยปกติเนาะแล้วแต่ที่แล้วกันเอาไปปรับใช้กันได้เนาะแล้วก็หรือว่าบางที่ต้องจ่ายเงินค่าฟรีแลนซ์ล่วงหน้าก่อนก็มีเช่น งานจะต้องจ่ายมาจำฟรีแลนซ์ล่วงหน้าเท่านั้นเท่านี้หรือบางทีเราต้องออกเงินก้อนไปก่อนอะไรเงี้ยอันนี้ก็ต้องมานั่งปรับเหมือนกันว่าอาจจะต้องแบบโอเคเราต้องดีเลย์เครดิตออกไปของฟรีแลนซ์อะไรพวกเนี้ยการจ่ายเงินระยะเวลาของจ่ายเงินของฟรีแลนซ์ออกไปไหมอะไรพวกเนี้ยเช่นเราเก็บเงินลูกค้าได้ก่อนไหมเราค่อยโอเคค่อยทำการจ่ายฟรีแลนซ์ออกไปให้กระแสเงินสดมันเป็นบวกหรือว่าการแบกรับค่าใช้จ่ายในการยิงโฆษณาก่อนแล้วมาเบิกทีหลังพวกนี้ก็จะนิดนึงแต่ส่วนใหญ่เราเข้าใจว่าธุรกิจของพวกดิจิทัลมาร์เก็ตติ้งหรือเอเจนซี่มันก็ใช้บัตรเครดิตไปก่อนเนาะบัตรเครดิตก็จะมีระยะเวลายืดออกไปอีกซึ่งถ้าเราเก็บลูกค้าเงินตามเวลาแปลว่าน่าจะไม่มีปัญหาแต่ถ้าเก็บลูกค้าเงินไม่ตามเวลาเนี่ยอาจจะมีแล้วใช่ไหมหรือว่าแม้กระทั่งการรับงานต่ำกว่าทุนจริงแบบคุณแบงค์มันมีเหรองานพวกนี้มันมีแบบแอบบอกงานบางทีงานเราใช้คำว่าอะไรบางเจ้าเขาเรียกว่างานหลักของรัฐTOR ใช่ไหมเขาก็จะมีกำหนดเส้นว่าค่าใช้จ่ายเท่านี้อยากได้อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วบางทีเราคือไม่ใช่ในฐานะบริษัทของเรานะคือเมื่อก่อนเราทำกับใช่ว่าอะไรเอเจนซี่เลยอย่างเงี้ยมาอ่าน TOR แล้วก็แบบว่าโอ้มันไม่ได้มันแบบเคี่ยวไปหรืออะไรเงี้ยเราไม่รู้นะคนอื่นเขาทำได้เขาอาจจะเก่งกว่าเราที่ทำได้ใช่ป่ะแต่นี่คือถ้าด้วยอย่างเงี้ยแบบบอกเหมือนกันว่าเข้าเนื้ออะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่เวิร์กหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยต้องดูกันนะของนี้ต้องอ่านกันดีๆแต่บางทีมีนะการรับงานต่ำกว่าทุนจริงคืออยากได้โปรไฟล์อยากได้เครดิตตรงนี้อะไรพวกเนี้ยมันบางคนก็อาจจะมองว่าไปต่อยอดได้นะแต่สำหรับเรารู้สึกว่าเราไม่ต้องการอะไรเงี้ยเราต้องการกำไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่คนแล้วกันแล้วแต่บริษัทแล้วก็มีการค่าใช้จ่ายแอบแฝงสูงนะค่าซอฟต์แวร์อุปกรณ์ต่างๆอะไรพวกเนี้ยครับอันนี้เป็นเรื่องอันนี้เข้าใจได้เหมือนกันเพราะบางทีค่าใช้จ่ายแอบแฝงบางทีเราไม่ได้เรคคอร์ดหรือแม้กระทั่งลืมบันทึกเข้าไปด้วยซ้ำเช่นค่าอุปกรณ์ใช่ไหมแบงค์มีไมค์เนี่ยอันนี้คือพอเราทำวิดีโอสั้นปุ๊บเราต้องซื้อเขาเรียกอะไรซื้อวิดีโอซื้อกล้องวิดีโอใช่ป่ะใช้กล้อง DJI Pocket 3เนี่ยมันค่าจ่ายแอบแฝงอยู่นะมันเป็นถือว่าค่อนข้างแอบแฝงระดับหนึ่งค่าออโตเมชันค่าซอฟต์แวร์ที่ใช้อะไรพวกเนี้ยค่าโฮสติ้งพอดแคสต์ของแบงค์เนี่ยก็ใช้บริการพวกนี้เยอะมากเลยมันมีแบบค่าบริการแบบจุกจิกค่าคลาวอะไรพวกเนี้ยมันเป็นค่าใช้จ่ายแอบแฝงระดับหนึ่งมานั่งลิสต์กันนะว่ามันมีอะไรบ้างปรับลดได้ไหมเป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็ต่อมาก็คือ
ระบบวางบินไม่ค่อยดีไม่ได้มีระบบวางบินไม่มีระบบติดตามทวงถามที่ดีพออะไรพวกนี้ครับมันทำให้เราเก็บเงินช้าทำให้เราไม่รู้ว่าเฮ้ยลูกค้ารายนี้เก็บไปยังของเดือนนี้เก็บไปยังเดือนนี้อะไรยังอะไรพวกนี้ทั้งหมดนี้เราต้องมานั่งดูว่ากระแสเงินสดพวกนี้ครับว่ามาลิสต์ว่าเฮ้ยมันเกิดจากอะไรบ้างตรงนี้นะแล้วมานั่งติดตามผลทำให้กระแสเงินสดที่ติดลบมาบวกให้ได้เพราะว่าหลายๆธุรกิจเนาะบางธุรกิจขาดทุนเขาอยู่ได้ถ้ามีเงินเติมใช่ป่ะแต่กระแสเงินสดติดลบเนี่ยคิดนะคิดนะไม่ได้มันไม่ไหวสำหรับเราก็ถ้ายังทำให้กระแสเงินสดเป็นบวกอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้ส่วนตัวเราทำพอเราทำบริษัทปุ๊บเราจะมี full account ใช่ป่ะ full account คือระบบบัญชีระดับหนึ่งเป็นระบบบัญชีแบบ subscription แล้วก็ออกใบวางบินใบ invoice ใบเสร็จง่ายๆเนาะจริงๆเราใช้ flow account เข้ามาตั้งแต่สมัยที่ทำฟรีแลนซ์แล้วก็เป็นฟรีเนาะแต่ว่าพอทำบริษัทก็ต้องจ่ายตังค์แต่เข้าใจได้มันเป็นเรื่องธรรมดาเราก็สนับสนุนอะไรเงี้ยแล้วมันใช้ง่ายมากดีเหมือนกันท่านได้ดูว่าเฮ้ยรายได้รายจ่ายเราเป็นยังไงมีบินไหนที่ยังไม่เก็บเงินลูกค้านี่ดีเหมือนกันรู้สึกแบบเฮ้ยมันเป็นความอัศจรรย์อย่างหนึ่งในการคือตอนแรกเราก็ไม่อยากเรียนรู้เรื่องระบบบัญชีหรอกมันก็ปวดหัวถูกปะแต่ว่าพอเอามาทำเองจริงๆมันมีเรื่องที่ต้องคิดเยอะเหมือนกันเนาะการทำบัญชีเบื้องต้นมันแบบไม่อยากว่าการทำบัญชีเบื้องต้นการดูรายรับรายจ่ายเบื้องต้นในของ full account อะไรพวกนี้ครับแล้วก็การสรุปรายรับรายจ่ายอะไรพวกนี้ครับก็อาจจะใช้ร่วมงานกับ Google Sheet แบงก์ก็ใช้ร่วมงานกับ Google Sheet ว่าเฮ้ยตรงนี้มันยังเป็นบวกอยู่หรือเปล่าติดลบไหมเดือนนี้กำไรเดือนนี้ขาดทุนเดือนหน้าเดือนนี้กำไรเดือนหน้าขาดทุนเป็นเรื่องปกตินะบางทีเดือนนี้กำไรเยอะมากเพราะว่ายังไม่ทำจ่ายฟรีแลนซ์ออกไปเลยมันจะไปกองเดือนหน้าโอเคมาหักแล้วก็เหมือนก็ยังโอเคอยู่อะไรอย่างเงี้ยมันก็ช่วยได้มากใช่คำนั้นตรงนี้ละกันต่อมาละครับข้อสุดท้ายตรงนี้นะข้อสุดท้ายเลยอันนี้ใจความแบบก็สำคัญเหมือนกันก็คือหาลูกค้าใหม่เพื่อทดแทนลูกค้ารายเดิมเนาะโดยที่มีกลยุทธ์ที่หลากหลายนะครับจริงต่อกันเลยพวกนี้ก็คือเมื่อลูกค้าหายไปแล้วไม่เป็นไรโอเคหายไปแล้วก็ไม่เป็นไรเลิกก็เลิกแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับจากนี้คือการมุ่งหน้าหาลูกค้าใหม่นะครับเพื่อให้เพิ่มรายได้ให้กับบริษัทเนาะทดแทนลูกค้าที่หายไปหรือแม้กระทั่งแบบว่าพวกเนี้ยก็คือหัวใจสำคัญของการหาลูกค้าก็คือการทำการตลาดเนาะเราทำบริษัทดิจิทัลมาร์เก็ตติ้งแต่ว่าเราก็ต้องทำการตลาดให้กับตัวเองด้วยอันนี้แปลกเหมือนกันเนาะคือบางทีเอเจนซี่หลายที่ทำการตลาดให้กับลูกค้าโอ้โหดีมากแต่ว่าไม่มีเวลาแม้กระทั่งทำการตลาดให้กับตัวเองหรือแม้กระทั่งให้กับเอเจนซี่ตัวเองเลยอะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งถึงแม้ว่าเราจะมีสินค้าบริการหรือบริการที่ดีอยู่แล้วแต่ถ้าไม่มีการตลาดเลยอย่างเงี้ยทำให้เราพลาดรับลูกค้ารายใหม่ๆได้นะครับแล้วก็ทำให้คนทำงานอย่างที่แบงค์บอกไปว่าคนที่ทำงานด้านดิจิทัลมาร์เก็ตติ้งเองเราก็ทำการตลาดให้ลูกค้าใช่ไหมหลายเจ้าอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าไม่ทำการตลาดให้กับบริษัทตัวเราเองหรือแม้กระทั่งตัวเราเองเลยอย่างเงี้ยมันก็จะดูแปลกๆสำหรับเรามันก็ดูแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆกลยุทธ์ในการทำดิจิทัลมาร์เก็ตติ้งสำหรับฟรีแลนซ์แล้วมันก็ทั้งเอเจนซี่มีค่อนข้างหลากหลายไม่ว่าจะเป็นการสร้างแบรนดิ้งเนาะอันนี้แต่จริงๆแบรนดิ้งมันเป็นภาพรวมว่าเราออกมาเป็นยังไงดูให้เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราปัจจุบันนี้ทางดิจิทัลแบงค์ทำมันก็ทำเองก็ทำแบรนดิ้งมันดูเหมือนว่ามันไม่ใช่แบรนดิ้งเท่าไหร่นะแบรนดิ้งดูให้เป็นความรู้อะไรอย่างเงี้ยเป็นหลักอะไรอย่างเงี้ยเป็นโน้ตฮาวอะไรพวกเนี้ยครับให้ข้อคิดอะไรพวกเนี้ยเนาะกับพวกเกี่ยวกับการทำการตลาดดิจิทัลมาร์เก็ตติ้งอะไรพวกเนี้ยเป็นแบรนดิ้งเนาะหรือข้อที่สองก็คือการให้ความรู้ทางด้านช่องทางต่างๆเนาะก็คือพวกเนี้ยเราก็ทำก็คือเราทำเป็นหลักเลยแต่ว่าช่องทางต่างๆวงเล็บก็คือขึ้นอยู่ที่เราถนัดโอเคเราตัดสินใจแล้วว่าเราจะไม่ทำคลิปวิดีโอสั้นๆที่ตัดต่อบน TikTok อะไรเลยคือเราพูดแบบอย่างนั้นอาจจะไม่ได้เก่งขนาดนั้นหรือแบบมันอาจจะไม่ให้จุดแข็งเราอาจจะมาทำบนบล็อกบน SEO มาทำเป็นพอดแคสต์ทำเป็นวิดีโอแบบเฉพาะเสียงก่อนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็อย่างเงี้ยมันพอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บมันก็พอมีคนที่ให้พอเราให้ความรู้ใช่ไหมคนที่ค้นหาเจอเราอะไรพวกนี้ครับคือคนที่ทำงานทางด้านนี้อยู่แล้วทำงานทางด้านนี้มีหลายอย่างก็คือโอเคคนที่อย่างมาเปิดบริษัทเองหรือแม้กระทั่งมีอินสปายมีความรู้ทางด้านดิจิทัลมาร์เก็ตติ้งอยู่แล้วแต่ว่าการทำเองมันก็เหนื่อยระดับหนึ่งโอเคเขาเห็นแล้วจ้างเราดีกว่าอะไรเงี้ยหรือแม้กระทั่งเจ้าของที่รู้ด้านดิจิทัลมาร์เก็ตติ้งก็เยอะนะใช่ว่าไม่น้อยใช่ว่าเยอะแต่ว่ารู้อย่างที่บอกคือทำเองมันเป็นเรื่องจุกจิกระดับหนึ่งเป็นงานที่มันงานดีเทลงานดีเทลมันงานดูภาพรวมด้วยดูดีเทลแล้วมันก็เหนื่อยใช่สู้แบบหาคนคอนซัลท์หาคนช่วยทำเนี่ยก็ดีเหมือนกันต่อมาก็คือสร้างผลงานที่รับรู้เนาะให้เป็นที่รับรู้ในวงกว้างอันนี้มักจะเจอได้กับพวก creative agency เนาะอันนี้เขาผลงานก็จะเป็นที่ประจักษ์ว่า
เฮ้ยงานครีเอทีฟเขาเป็นคนออกแบบผลโฆษณาชิ้นนี้นะทำอาร์ตเวิร์กนี้ทำไอเดียนี้ทำวิดีโอนี้ไปมีมีรางวัลอะไรพวกเนี้ยครับอันนี้วงการครีเอทีฟก็จะได้เยอะเหมือนกันแต่ว่าทางดิจิทัลอะไรพวกเนี้ยก็จะแบบพวกเป็นตัวเลขอะไรพวกเนี้ยมันจะแบบไม่ได้มีทางด้านนี้เป็นหลักอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะมีบ้างน้อยอะไรเงี้ยต่อมาก็คือเน้นลูกค้าบอกต่ออันนี้เป็นเรื่องธรรมดาเลยก็คือถ้าเราดูแลลูกค้าดีอย่างเงี้ยแล้วลูกค้าก็สามารถบอกต่อเพราะว่าบางทีลูกค้าถ้ายิ่งคุยกับคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจเองหรืออะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็คือเพื่อนเขาหรือคนรู้จักเขาก็จะเป็นเจ้าของธุรกิจเหมือนกันแต่โอเคอาจจะคนทำธุรกิจบางทีไปคุยกับเพื่อนเขาลองจ้างคนนี้สิเราใช้อยู่นะดีมากเลยอะไรอย่างเงี้ยมีเหมือนกันหรือแม้กระทั่งคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจเขาไม่ได้ทำแค่ธุรกิจเดียวก็ทำธุรกิจ2ธุรกิจที่3อะไรอย่างเงี้ยถ้าเราไปทำธุรกิจแรกให้เขาดีอย่างเงี้ยเขาก็มั่นใจแล้วว่าเฮ้ยธุรกิจที่2คุณต้องทำให้เราดีเหมือนกันอย่างเงี้ยมันก็ทำเป็นไปได้ก็คือบอกต่อลูกค้าบอกต่ออะไรเงี้ยหรือแม้กระทั่งการทำงานร่วมกับเอเจนซี่อื่นหรือหาพาร์ทเนอร์อย่างที่แบงค์บอกไปว่าเอเจนซี่น้อยรายก็คือทำให้เจ้าใหญ่ที่จะทำได้อย่างครอบคลุมเราจะมีความถนัดแต่ละด้านไม่เหมือนกันใช่ปะแล้วแต่ละด้านปุ๊บเนี่ยกลายเป็นว่าเขาก็จะเรียกว่าอะไรลูกค้าก็คือมีความต้องการที่ครอบคลุมมากขึ้นต้องการมากขึ้นเนาะอย่างของแบงค์อย่างที่บอกไปว่าทำดิจิทัลมาร์เก็ตติ้งลูกค้าอยากได้วิดีโอโอเคเราสามารถเลคอมเมนต์ลูกค้าได้ถ้าอยากได้ลูกค้าแบบวิดีโอแบบอื่นใช่วิดีโอที่มันเน้น awareness เน้น engagement เน้นแบบไวรัลอะไรพวกเนี้ยเราอาจจะไม่ได้ถนัดเราก็พูดตรงๆแต่ว่าเราถนัดทำพวกที่เป็นแบบเน้นขายเลย direct อะไรพวกเนี้ยเราก็แนะนำให้ได้หรือแม้กระทั่งเอเจนซี่อื่นที่เป็น creative agency ปุ๊บมาทำ digital marketing จ๋าๆละทำเสร็จปุ๊บโอเคมาหาพาร์ทเนอร์กันมาช่วยกันทำก็แบ่งกันไปวินเหมือนกันตรงนี้ครับการหาลูกค้าเพิ่มทำให้เรามีรายได้แล้วเนาะก็อย่าลืมรักษาฐานลูกค้าเก่าด้วยทำดูแลเขาให้ดีนะครับก็จะเป็นเขาเรียกอะไรเมนเทนรายได้ทำให้เรามีรายได้เข้ามาอย่างสม่ำเสมอเนาะสรุปครับเมื่อลูกค้าหายทำดิจิทัลมาร์เก็ตติ้งลดลงหมดสัญญาทำยังไงดีเนาะเรามาลิสต์ก่อนข้อแรกก็เลยคือสอบถามลูกค้าโดยตรงนะว่าทำไมถึงไม่ต่อสัญญาทำไมถึงไม่ทำต่อแล้วค่อยเอาที่ลูกค้ามาบอกมาแก้ไขเนาะแล้วข้อต่อมาคือเสนอแพ็กเกจย่อยลดค่าบริการบางส่วนยื้อเพื่อไม่ให้ลูกค้าเนี่ยไม่ให้ลูกค้าหายไปอันนี้อาจจะต้องรีมาร์กไว้นิดนึงว่าต้องเป็นลูกค้าที่มีปัญหาทางด้านการเงินอะไรเงี้ยเขาถึงจะ accept ตรงนี้ก็คือมันก็จะวนไปข้อเมื่อกี้ก็คือการสอบถามใช่ปะแล้วก็ไม่อยากให้แบบลดแบบพั่มเพรื่อใช่ไหมว่าถ้าลดแบบพั่มเพรื่อมันก็ไม่ดีเหมือนกันต่อมาคือการขยายบริการบางส่วนให้ครอบคลุมกับความต้องการของลูกค้านะครับลูกค้ายุคปัจจุบันเนี่ยเขาอาจจะทำหลายๆอย่างทำถ้าเรามีอย่างเดียวอาจจะไม่พอมีขยายไปนิดๆหน่อยๆที่เราแตะได้แล้วรู้สึกว่าเรายังทำได้อยู่อะไรอย่างเงี้ยครับต่อมาก็คือปรับลดค่าใช้จ่ายบางส่วนเนาะเพื่อให้รายจ่ายเนี่ยมันน้อยกว่ารายรับพูดง่ายคือรายได้มันมากกว่ายังมีกำไรอยู่เนาะแล้วก็ดูเรื่องของกระแสเงินสดด้วยแล้วก็สุดท้ายก็อย่าลืมว่ามุ่งหน้าหาลูกค้าใหม่นะครับเพื่อทดแทนลูกค้ารายเดิมเนาะมีกลยุทธ์มากมายให้ใช้อย่าลืมว่าเราทำดิจิทัลมาร์เก็ตติ้งอยู่หรือทำอะไรพวกเนี้ยครับทำมาร์เก็ตติ้งอยู่อย่าลืมทำให้กับตัวเราเองตัวบริษัทเราเองนะครับก็เป็นกำลังใจให้ครับแก้ไขเป็นปัญหาเป็นข้อเนาะการหาลูกค้าใหม่นะครับแล้วก็พยายามอย่าทิ้งปัญหาไว้เป็นปมเนาะคือไม่แก้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าทิ้งไว้เนี่ยนะปมมันจะใหญ่ขึ้นนะมันจะแก้ยากแล้วก็ทำให้เกิดปัญหาที่ใหญ่กว่าเดิมในภายภาคหน้าได้เหมือนกันเนาะก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันกับทุกคนที่ใครทำงานด้านสายดิจิทัลมาร์เก็ตติ้งเนาะไม่ว่าจะเป็นคนที่ทำงานเป็นฟรีแลนซ์เองหาลูกค้าอยู่หรือแม้กระทั่งเปิดบริษัทเอเจนซี่ขนาดเล็กๆแล้วก็สามารถหาลูกค้าได้มีกระแสเงินสดมีกำไรไปด้วยกันนะครับโอเคสำหรับวันนี้เท่านี้ก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้กับ Digital Break Time Podcast ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ